ดีครับทำไมถึงเลือกที่จะเรียนกีฬายิงปืนครับสวัสดีครับผมแบงค์นะครับและนี่ก็ส้มโอพอดีคุณพ่อแนะนำมาว่ามีคอร์สสอนยิงปืนของครูอ้วน191ก็จริงๆก็ถามคุณพ่อมานานแล้วฮะว่าเมื่อไหร่ครูอ้วนจะเปิดคอร์สหรืออะไรเนี่ยพอดีได้โอกาสช่วงนี้ว่างพอดีครับก็เลยมาร่วมคอร์สกับครูอ้วนเป็นครั้งแรกที่ได้มาเรียนคอร์สแบบนี้ครับเป็นคอร์สเต็มวันเลยฮะสอนตั้งแต่การจับปืนการเช็คปืนการตรวจสอบการเล็งปืนซึ่งที่ผ่านมายังไม่เคยมีใครสอนครบถ้วนแบบนี้คอร์สวันเดียวถือว่าคุ้มจริงๆครับค่ะปกติแล้วไม่เคยจับปืนเลยค่ะก็มาเรียนคอร์สในวันนี้ก็ทำให้เหมือนลดความเกรงความกลัวในเวลาหยิบปืนจับปืนเนี้ยค่ะทำให้รู้ว่าต้องจับท่าถูกต้องยังไงแล้วก็รู้ว่าทำยังไงให้ปลอดภัยอะค่ะทั้งกับตัวเองแล้วก็กับคนอื่นแล้วพอได้มาเรียนแล้วเป็นยังไงบ้างก็รู้สึกประทับใจนะครับคุณครูก็แม้จะเกษียณแล้วก็ไฟแรงครับมีทั้งมุกตลกมีทีมงานพร้อมอุปกรณ์ครบอาหารการกินนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับสบายยิ่งกว่าอยู่ตามห้างสรรพสินค้าฮะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยบางทักษะผมว่าเราจำเป็นจะต้องฝึกไว้หรือว่าควรจะรู้ไว้โดยที่ไม่รู้ว่าจะได้ใช้เมื่อไหร่หรือว่าจะต้องใช้หรือเปล่าแต่รู้ไว้ดีกว่าไม่รู้ครับมาคอร์สวันนี้สนุกมากค่ะครูฝึกทุกคนดูแลดีมากแล้วก็ให้คำแนะนำตลอดอะค่ะว่าต้องทำยังไงบ้างก็รู้สึกประทับใจค่ะขอบคุณมากครับผมค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ